พร้อมแล้วนะครับต่อแถวไว้แล้วสำหรับเรือ55ฝีพายประเภทขอเที่ยวเดียวเงียบมาแล้วจ้าออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้วพี่น้องท่านผู้ชมผู้เชียร์เท่เขารับนับเที่ยวที่1 2 3ก็ปะชะดะครับมาดูดิว่าปะชะดะในเที่ยวนี้ครับ40ฝีพายของติดประเภทขอกับเรื่องน้ำแดงจึงในนามว่าเทพธิดาหงฟ้าแดง2ที่ตาใสทองครับในขณะที่น้ำเงิน1กับรัตนะศรีวิไลเจอกับราชสีกับในวันนี้พายกันมาน้ำกันถุยกระจายเลยทีเดียวครับ40พายก็4ลำครับ446 160พายมาดูกันสิว่าดูจังหวะการพายครับดูจังหวะการพายการเดินทางเอาละวิ่งเข้าสู่ช่วงของการเดินทางแล้วจ้าสู่ช่วงของการเดินทางมาดูว่าใครจะเดินทางได้ดีกว่ากันครับเทพธิดาหงฟ้าท่าหลวงแดงนันทิราสายทองบ้านกล้วยเราจะสีวิไลนำกันวัดไม้ประตูใจอาจจะเสียแล้วจะนั้นเตะอบตเป็นคนสร้างตนเองเดินตาเรียงหน้ากระดานมาแล้วต่างคนต่างอัดมาแล้วใครมีอะไรใส่ไปให้หมดแล้วใครมีเท่าไหร่ก็ใส่มาให้หมดเอากันเลยพี่น้องมาดูซิว่าเที่ยวนี้จะเป็นของใครธิดาใส่ทองว่ายังไงตอนนี้รากเดียวมาอยู่เลยเทพธิดาหงฟ้าจากบ้านทาหลวงว่ายังไงรัตนศรีวิไลจากวัดใหม่ประตูเก่าจากวัดเก่าประตูใหม่ว่ายังไงทางด้านของราชสีจากตำบลนิคมเอาละวะเฮโลสารพาเฮโลสารพาเฮโลกับราชสีกับกายมาด้วยชุดสีแดงเธอกับวันนี้เจอกับเสือเหลืองมาเลเซียตามสายตาของราชสีเรือจะพายบนพายเบียดขึ้นมารัตนศรีวิไลเที่ยวนี้ขอสู้ธิดาสายทองไม่ย่นไม่ย่อไม่ถอยก็เทพธิดาหงฟ้าจากตำบลตาหลวงเอาละวิ่งมองแล้วเอาละครับตอนนี้จะเป็นเสื้อราศีในขณะเดียวกันราชสีเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วจ้าพี่น้องท่านผู้ชมที่เชียร์สีลำเขาถ่ายทอดสดเลยฝากว่าพากันเตรียมดีด้วยเดี๋ยว50 เป็นชุดถ่ายแล้ว50 เป็นชุดถ่ายแล้วกันอยู่เอาแล้วพี่ดาแล้วธิดาก็พาราชสีห์เข้าป่ามันไป